สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามฟังนิยายเสียงเรื่องอายารักษ์ข้ามขอบฟ้าของนาดียา ฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะคะ ตอนที่นั้นเรากลับไปหาท่านกันเถอะค่ะฉันเป็นห่วงก็ดีเหมือนกันครับงั้นไปเถอะค่ะเอ๊ะเดี๋ยวค่ะคุณยูอิจิน้ำเสียงหวานใสร้องทักหมอหนุ่มไว้ให้หยุดรอสักเดียวก่อนจะหันไปทางชายชาวต่างชาติแปลกหน้าที่ช่วยเหลือหล่อนเมื่อครู่หลังคุ้มศีรษะลงเล็กน้อยอย่างขอลุกอย่าโทษมิสเตอร์ขอบคุณอีกครั้งนะคะที่ช่วยเหลือแล้วก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ตอบแทนพอดีว่านั้นเจอผู้ปกครองแล้วลาก่อนนะคะหญิงสาวโค้งศีรษะลงอีกครั้งปล่อยทำให้ยูอิจิที่ยืนอยู่ข้างๆกันต้องทำตามก่อนจะเดินหันหลังตามหญิงสาวร่างเล็กไปผู้หญิงตัวเล็กๆคนนั้นเดินจากไปแล้วพร้อมกับบุรุษรูปร่างสูงโปร่งหน้าตาขาวสะอาดที่เขาคาดเดาเอาว่าน่าจะเป็นคนสำคัญสำหรับกร่อนกันแน่นอนทำไมนะเขาถึงถอนสายตาจากร่างเล็กนั้นไม่ได้ง่ายๆเลยนึกเสียดายอยู่เหมือนกันที่ไม่ได้ทำความรู้จักกับหล่อนให้มากกว่านี้แต่ไม่เป็นไรเขามีลางสังหรณ์ว่าจะต้องได้พบเจอกับเธออีกแน่นอนเซนเขาบอกอย่างนั้นคุณรู้จักเขาเหรอครับคุณน้ำรินใช่เหรอคะอ๋อฝรั่งตัวโตคนนั้นน่ะเหรอไม่หรอกค่ะแต่บังเอิญนิดหน่อยเท่านั้นไม่มีอะไรมากหรอกค่ะหญิงสาวพูดอ้อมแอมออกไปเมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่ชวนให้หน้าแตกเมื่อครู่ใหญ่จู่ๆหน้าขาวใสก็แดงสั้นขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติตลอดการเดินทางกลับเข้ามาในงานที่ต้องเดินฝ่าผู้คนมากมายคอยหลบหลีกคนโน้นคนนี้เป็นการลำบากที่ต้องคอยหันหลังไปมองหญิงสาวร่างเล็กยูอิจิจึงถือวิสาสะจับกระชับข้อมือของหญิงสาวไว้มั่นก่อนจะจูงให้ร่างเล็กเดินตามพลางหลบหลีกและคอยระวังหลังให้หล่อนตลอดเวลาอ่อนโยนและความห่วงใยที่แสดงออกมาทั้งหมดของเขาที่น้ำรินอดหวั่นไหวและเข้าข้างตัวเองไม่ได้รู้สึกอบอุ่นในใจลึกๆแต่ถ้าหากว่าหัวใจของหล่อนตอนนี้ไม่ได้ให้ใครบางคนไปแล้วเธอก็คงตกหลุมรักหมอหนุ่มคนนี้ไปแล้วอย่างแน่นอนระหว่างนั้นเองสองหนุ่มสาวหารู้ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็ไม่อาจรอดพ้นสายตาคมกล้าของเจ้าของงานไปได้เลยและแม้ว่าเขาจะยืนห่างออกไปอีกมุมนึงแต่หางตาก็ไม่เคยละจากหญิงสาวร่างเล็กบางนั้นเลยสักนิดยามที่เธอถูกกระชับข้อมือจากเพื่อนของเขาแววตาและรอยยิ้มที่หล่อนมอบให้เขาตอบกลับไปมันช่างปวดความรู้สึกปวดหนึบที่หัวใจพิลึกมีหนำซ้ำยังจะมีผู้ชายอีกคนที่แสดงความสนอกสนใจหล่อนอยู่อีกมุมหนึ่งของงานเอาเจ้าของมือใหญ่เผลอบีบแน่นที่แก้วไวน์ชั้นดีออกอาการเกรงพยายามข่มอารมณ์บางอย่างที่มันคอยปะทุขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวสุดความสามารถมือใหญ่อีกข้างแตะแผ่นหลังนวลเนียนกดน้ำหนักลงมาจนหญิงสาวที่อยู่ข้างตัวรู้สึกได้และสังเกตเห็นก่อนจะเงยหน้ามองตามสายตาคมกริบของชายหนุ่มที่ตอนนี้ไม่ได้โฟกัสอยู่กับคู่สนทนาแต่อย่างใดดวงตาคมกลับมองตรงไปยังจุดหนึ่งซึ่งมีชายหนุ่มและหญิงสาวคู่หนึ่งในงานอีจินเองพอจะเดาได้จากสายตาว่าเอาให้ความสนใจสองคนนั้นอย่างแน่นอนแต่ก็ไม่แน่ใจเท่าใดนับว่าเป็นคนไหนระหว่างผู้หญิงหรือว่าผู้ชายฮีโร่คุณปู่ของคุณอยู่ตรงไหนหรอคะฉันอยากเจอท่านจังเลยไปสิน้ำเสียงหวานหยุดเอ่ยออกมาทำให้ชายหนุ่มเจ้าของงานถอนสายตาจากร่างสองร่างอย่างยากเย็นก่อนที่ฮิโรยุกิจะพาหญิงสาวเดินเข้าไปในงาน
ด้านหน้าเวทีทางด้านสองหนุ่มสาวที่หยุดสนทนากับเพื่อนเก่าของหมอหนุ่มที่บังเอิญเดินมาเจอกันและอะไรจะไม่บังเอิญเท่าเมื่อเพื่อนของยูวิจิก็คือโคตะนัตสึโอะสามีของสมรเพื่อนรักเพื่อนสนิทของน้ำรินเองซึ่งทั้งสองได้ถูกเชิญมางานด้วยในฐานะสื่อมวลชนไม่น่าเชื่อว่าโลกจะกลมได้ถึงขนาดนี้น้ำรินดีใจแทบกระโดดเมื่อพบว่าสมรก็มางานนี้ด้วยสองสาวพูเข้าหากันกอดกันกลมพี่น้ำดีใจจริงๆเลยที่ได้เจอเป็นไงมาไงอยู่จู่ๆก็โผล่มาไม่บอกไม่กล่าวไม่ส่งข่าวกันเลยว่าจะมาหมอนส่งเมลไปหาตั้งหลายครั้งแต่ไม่เห็นตอบกลับนึกว่าลืมกันไปซะแล้วไม่เลยใครจะไปลืมเพื่อนสนิทที่น่ารักอย่างหมอนได้ลงคอล่ะนี่ไม่ได้ตอบเมลหมอนล้อพี่กำลังยุ่งน่ะแล้วก็ขอโทษนะที่ไม่ได้บอกล่วงหน้าพอดีรีบเลยไม่ได้เตรียมการอะไรอ๋อหมอนล่ะสบายดีใช่ไหมยูมิกับเทรุคิเป็นไงบ้างโตขึ้นบ้างแล้วสิน้ำรินก้มลงมากระซิบที่ข้างหูสมรเพื่อให้ได้ยินกันเพียงแค่2 คนเราเกรงว่ายูอิจิกับนัตสึโอะจะสงสัยเรื่องที่หล่อนเดินทางมาญี่ปุ่นด้วยสาเหตุอะไรจำเป็นต้องเปลี่ยนเรื่องคุยกันหันแวบหนึ่งหล่อนคิดว่าทำไมต้องปิดบังเพื่อนสาวไปไม่บอกความจริงกับทั้ง3ไปเลยว่าเธอถูกลักพาตัวมาพวกเขาจะได้ช่วยหล่อนให้ไปจากคนคนนั้นแต่ทำไมหล่อนกลับรู้สึกเป็นห่วงเขาขึ้นมาจับใจอีกใจหนึ่งเหมือนไม่อยากไปจากเขาอย่างนั้นยูมิเข้าเรียนอนุบาลแล้วค่ะส่วนเทรุคิกำลังหัดคลานว่างๆพี่ไปเยี่ยมสิว่าแต่พี่น้ำยังไม่ได้ตอบคำถามหมอเลยนะว่ามาอยู่ญี่ปุ่นเมื่อไหร่มาอยู่กับใครแต่อย่าบอกนะว่าให้หนุ่มรูปหล่อคนนี้พามาน่ะเพื่อนสาวเอียงหน้ามากระซิบที่ข้างหูยิ้มกลุ้มกลิ่นอย่างมีเลสไนขยิบตาให้อย่างล้อเลียนและหยอกเย้าส่วนมือก็หยิบที่ต้นแขนของหล่อนเบาๆเฮ้ยจะบ้าเหรอยายหมอนคนนี้เขาเป็นเพื่อนกับเจ้านายพี่พอดีว่านี่มากับเขาแล้วก็ญาติผู้ใหญ่ของเจ้านายนี่พี่เฝ้าให้อยู่น่ะอ๋อลืมไปยังไม่แนะนำให้รู้จักกันเลยปะเดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักนะหญิงสาวรีบเปลี่ยนเรื่องทันทีจึงดึงความสนใจของเพื่อนสนิทพรางดึงมือสมรเข้าไปสมทบกับ2 หนุ่มที่ยืนคุยกันอยู่อีกมุมนึงไม่ไกลนะ2 หนุ่มสาว2 คู่ต่างก็ทักทายกันอยู่สภาพอย่างสนิทสนมหากไม่นานในช่วงที่ทั้ง4 คนกำลังคุยกันอย่างสบายใจจู่ๆโทรศัพท์ของทัตสึโอะก็ดังขึ้นขัดจังหวะการสนทนาก่อนที่สามีของเพื่อนรักจะขอตัวหันไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาคุยเป็นภาษาญี่ปุ่นสักพักก็หันกลับมาก่อนจะก้มลงไปคุยกับภรรยาด้วยสีหน้าเคร่งเครียดที่บ้านโทรมาบอกว่าเทรุคิไข้ขึ้นร้องไห้งอแงไม่หยุดเลยค่ะสงสัยว่าเราต้องกลับก่อนแล้วค่ะแล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะพี่น้ำอ๋อมีเบอร์โทรศัพท์ไหมเดี๋ยวหมอนจะได้โทรหาทีหลังไม่มีจ้ะพี่เพิ่งเดินทางมาไม่นานยังไม่มีเวลาไปหาซื้อโทรศัพท์ใหม่เลยเอาเป็นว่าเราติดต่อกันทางอินเทอร์เน็ตก็ได้เดี๋ยวพี่จะเมลไปหานะเอาเบอร์ผมไปก่อนก็ได้ครับถ้าหากว่าคุณสมรอยากโทรคุยกับคุณน้ำรินเมื่อไหร่ก็โทรเข้าเครื่องผมก่อนก็ได้ครับเอาอย่างนั้นเหรอคะสมรหันมาทางเพื่อนสนิทรุ่นพี่อย่างขอความเห็นก่อนที่จะได้รับคำตอบโดยการพยักหน้าหมอหนุ่มจึงจัดการจดเบอร์โทรศัพท์ของตนใส่กระดาษทิชชู่ที่หยิบฉวยได้แถวนั้นส่งให้ภรรยาของเพื่อนไปขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้คุยกันต่อเอาไว้คราวหน้าเราค่อยนัดเจอกันนะครับลาก่อนนะเพื่อนไว้เจอกันใหม่นะครับคุณน้ำรินไปกันเถอะที่รัก2 สามีภรรยาเดินจากไปแล้วทิ้งให้2 หนุ่มสาวมองตามทั้งคู่อย่างอดเป็นห่วงไม่ได้นัตสึโอะนี่ก็ไม่เปลี่ยนเลยนะคะทำอะไรว่องไวไปซะหมดนึกอยากจะไปก็ไปซะอย่างนั้นไม่อย่างนั้นคงไม่ได้รับรางวัลนักข่าวดีเด่นหรอกครับนักข่าวที่ดีต้องฉับไวและก้าวทันสถานการณ์เสมอในอีกมุมหนึ่ง
ฮานะนั่งคุยอยู่กับปู่ของฮิโรยุกิตอนหน้าติดกับขอบเวที หากหญิงสาวไม่ได้มีกระจิตกระใจที่จะคุยเท่าใดนักเมื่อใจของหล่อนว้าวุ่นคลุ่นคิดพลางชะเง้อมองหาเจ้าของงานด้วยใจจดใจจ่อแต่ก็ยังไม่ปรากฏร่างของเขาสักทีกระทั่งสายตาไปประทะเข้ากับร่างสูงใหญ่ของฮิโรยุกิที่กำลังเดินเข้ามาใกล้ด้วยท่าทางสง่าผ่าเผยพร้อมกับหญิงสาวในชุดราตรีสีน้ำทะเลสวยเด่นเป็นสง่าเดินเคียงคู่เข้ามาใกล้ทุกทีฮานะบดกรามแน่นเห็นภาพบาดใจแต่หล่อนก็ทำได้เพียงแค่มองด้วยสายตาเจ็บแค้นเท่านั้นหญิงสาวมีความรู้สึกอยากลุกขึ้นไปกระชากแขนของผู้หญิงคนนั้นให้ออกไปจากวงแขนแข็งแรงของฮิโรยุกินักว่าทำไม่ได้จึงนั่งมองเฉยด้วยสายตาริษยาฮิโรยุกิเดินทักทายแขกเรือในงานโดยมีสาวสวยนามว่าคิมฮีจินเดินเคียงข้างทักทายแขกคนสำคัญภายในงานจนทั่วชายหนุ่มตระเวนไปจนรอบงานก่อนที่จะวกกลับเข้าไปสมทบกับกลุ่มของผู้สูงอายุที่เคารพรักของเขาซึ่งนั่งอยู่มุมหนึ่งในงานลึกเข้าไปทางด้านหน้าเวทีซึ่งพอดีกับยูอิจิและน้ำรินไปถึงบริเวณนั้นพอดีเช่นกันปู่มาอยู่สลึกเชียวผมมองหาแทบแย่เป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมยูอิจิทำไมนายถึงพาปู่ฉันเข้ามาถึงข้างหน้านี้เลยล่ะนายก็รู้ว่าแข้งขาท่านไม่ค่อยมีแรงเป็นหมอภาษาอะไรเธอก็เหมือนกันทำไมไม่ปรามกันบ้างล่ะหรือมัวแต่หลงระเริงกับแสงสีภายในงานก็หลงลืมไปว่าหน้าที่ของตัวเองคืออะไรเฮ้หลานเอ้ยอย่าไปว่าไอ้วีจิกับหนูน้ำรินเขาเลยปู่เองแหละที่เดินเข้ามาเองทักทายคนรู้จักแล้วก็เลยเดินเข้ามาเรื่อยๆเดินซะจนไม่รู้ว่าหลงเข้ามาถึงหน้าเวทีตั้งแต่เมื่อไหร่ปู่ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ต้องห่วงนะผู้สูงอายุรีบปรามหลานชายตัวดีทันทีที่เขาเอ็ดทั้งเพื่อนแล้วก็พยาบาลสาวที่มีรู้อีโหนอีเหน่อะไรเลยสักนิดกับยูอิจินั้นคงไม่เท่าไหร่หญิงสาวคิดว่าเขาต้องการพูดกระทบหล่อนอย่างแน่นอนความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจและอาการเจ็บจี๊ดที่ใจก็เกิดขึ้นมาอีกครั้งหญิงสาวจึงแอบเม้มริมฝีปากเพื่อบดบังความน้อยใจไว้ภายในน้ำตาแทบจะร่วงเผาะหากต้องสะกดไว้ไม่ให้มันไหลออกมาวาจาเสียดแทนหัวใจจากเขาน้ำรินหลบสายตาเมื่อใบหน้าหล่อเหลาแต่ดูบึ้งตึงหันมาทางหล่อนกดคำนึงคิดถึงสิ่งต่างๆที่ผ่านมาระหว่างหล่อนกับเขามันคืออะไรความอ่อนโยนในบางครั้งที่เขาทำกับหล่อนแม้ในยามที่เขาจูบหล่อนเขาไม่ได้คิดอะไรเลยสักนิดเดียวกับสิ่งที่ทำกับหล่อนอย่างนั้นหรือนี่สินะหล่อนมันเป็นลูกไก่ในกำมือจะบีบก็ตายแม้จะคลายก็ตายอยู่ดีเขาคงเห็นหล่อนเป็นแค่ของเล่นยามว่างอยากแกล้งอยากดูด่าว่าให้ไหนวาจาเสียดแทงอย่างไรก็ได้สาวปลดเขาในใจตามเคยมันจะมาไปแล้วนะฮีโร่นายจะว่าฉันคนเดียวก็ว่าไปแต่คุณน้ำรินไม่เกี่ยวเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยทำไมนายต้องไปว่าเธอด้วยฮะถึงกับออกรับแทนกันเลยเหรอทำไมฉันจะพูดอะไรจะว่าอะไรผู้หญิงคนนี้ก็ได้นายจะทำไมเจ้าหลานชายมาดเข้มสุขุมควบคุมตัวเองได้ดีในทุกสถานการณ์อย่าได้อารมณ์เสียง่ายๆเพียงเพราะเรื่องแค่นี้ไม่รู้ไปกินรังแตนมาจากไหนถึงได้ผ่านไปซะหมดร้อนถึงผู้อาวุโสต้องรีบห้ามทับซะก่อนไม่เอาหน้าฮีโร่นี่งานมงคลของหลานนะอย่าเสียงดังไปสิเอาละไม่ต้องโทษใครทั้งนั้นแหละเดี๋ยวเธอก็ต้องขึ้นไปกล่าวเปิดงานแล้วอย่าอารมณ์เสียสิอ๋อแล้วนี่ดูฮีจินนี่นะมาจากเกาหลีตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะทำไมปู่ไม่เห็นรู้เรื่องเลยแล้วนี่คุณซังบอนไม่มาด้วยเหรอสวัสดีค่ะคุณปู่มาถึงเมื่อเช้านี้เองค่ะหนูมาคนเดียวคุณแม่ติดธุระเลยมาด้วยไม่ได้ว่าจะเข้าไปหาท่านตั้งแต่กลางวันแล้วฮีโร่สิคะบอกว่าเอาไว้เซอร์ไพรส์ท่านในงานจะดีกว่าเป็นประโยคแรกที่สาวสวยดังนั้นได้มีโอกาสพูด
หลังจากที่ยืนตะลึงกับเหตุการณ์เมื่อครู่เมื่อได้เห็นใกล้ๆอย่างนี้แล้วหล่อนช่างดูเป็นผู้หญิงที่สวยทั้งกายและวาจาดูเป็นคนเรียบร้อยอ่อนหวานน้ำเสียงที่ฟังดูแล้วนุ่มนวลรอยยิ้มที่ดูสุภาพและยิ่งมีรอยบุ๋มที่ข้างแก้มทั้งสองข้างเมื่อแย้มยิ้มเสริมให้หล่อนเป็นผู้หญิงที่น่าหลงใหลมากขึ้นไปอีกแม้แต่น้ำรินเองอยากแอบตะลึงในความงามและเพียบพร้อมของหล่อนแล้วมีหรือบรรดาชายหนุ่มอยู่ในงานจะไม่หลงไหลในเสน่ห์อันงดงามของเธอซึ่งก็แน่ว่าคงเป็นฮิโรยุกิอย่างไม่ต้องสงสัยและในขณะเดียวกันหมอหนุ่มที่เอาแต่ยืนอึ้งตะลึงในความงามของหญิงสาวตรงหน้าดูเหมือนว่าผู้อาวุโสที่สุดในกลุ่มจะมีสติดีที่สุดยังแนะนำหญิงสาวแปลกหน้าให้กับทั้งสามคนได้รู้จักเมื่อจบประโยคที่ผู้อาวุโสแนะนำอ๋อปูลืมไปฮีจินยังไม่ได้รู้จักกับ3 คนนี้เลยนี่ยูอิจิกับฮานะเป็นเพื่อนสนิทสมัยเรียนมหาวิทยาลัยกับฮีโร่ส่วนนี้หนูน้ำรินเป็นพยาบาลพิเศษที่มาดูแลปู่ก็มาจากเมืองไทยเชียวนะอ๋อแล้วนี่หนูคิมฮีจินเพื่อนเก่าตั้งแต่สมัยเด็กตอนที่ฮีโร่เขาไปอยู่ที่เกาหลีตอนเล็กๆที่สำคัญไปกว่านั้นเขาคือคู่หมั่นของฮีโร่ยังไงล่ะรู้จักกันไว้ซะสิเมื่อจบประโยคที่ผู้อาวุโสแนะนำคนโน้นคนนี้ให้รู้จักกันตกผลให้แต่ละคนต้องพบกับความรู้สึกที่แตกต่างออกไปหนึ่งในนั้นคือความแปลกใจที่เพื่อนรักของเขาไม่เคยพูดถึงเรื่องคู่หมั่นให้ได้รับรู้เลยสักครั้งและอีกหนึ่งนั้นก็คือหมอสาวที่ทั้งรู้สึกแปลกใจและเสียใจที่มารับรู้ว่าฮิโรยุกิมีคู่หมั่นแล้วแถมยังสวยหวานหยดย้อยซะขนาดนี้ยิ่งเห็นก็ยิ่งอิจฉาริษยาผู้หญิงสาวชาวเกาหลีคนนี้นะรอยทำให้หล่อนเกลียดขี้หน้าผู้นั้นขึ้นมาจับใจและในท้ายที่สุดหญิงสาวชาวไทยเมื่อได้ยินประโยคท้ายของผู้สูงอายุเอ่ยออกมาว่าแทบพังะรู้สึกเจ็บแปลบที่หัวใจขึ้นมาแทบจะทันทีเหมือนมีฟ้าผ่าลงมาที่กลางใจราวกับมีกระแสไฟฟ้าวิ่งเข้ามาช็อตจนแทบช็อกหากทำได้ก็แค่ยืนนิ่งเป็นเสาหินหุบริมฝีปากนั่นมือเล็กทำสาบเสื้อไว้อย่างสะกดกลั้นอารมณ์หล่อนไม่เข้าใจตัวเองนะว่ามันคืออะไรระหว่างความเศร้าเสียใจหรือความหึงหวงเมื่อได้ทราบข่าวชั่ววินาทีนั้นน้ำรินเผลอเงยหน้าขึ้นไปสบกับดวงตาดำใหญ่คมกริบและฝ่ายนั้นก็มองลงมาพอดิบพอดีเช่นกันและหล่อนก็ทันได้เห็นแววตาเฉยชาและรู้สึกเหมือนสะใจในดวงตาคมกริบจนน้ำรินต้องหลบสายตามองไปทางอื่นด้วยหัวใจที่บอบช้ำส่วนชายหนุ่มเจ้าของงานเมื่อเห็นสายตาของหญิงสาวร่างเล็กที่สุดในกลุ่มก็ทำให้ใจอ่อนยวบลงไปในทันทีดวงตากลมโตที่ฉายแววเศร้าส้อยเหมือนจะมีน้ำใสๆคลออยู่รอบดวงตาแล้วไม่เห็นฮีโร่มันเคยบอกเลยสักครั้งว่ามีคู่หมั่นยังสวยซะด้วยนะครับยินดีที่ได้รู้จักครับคุณคิมฮีจินอ๋อเช่นกันค่ะแล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณฮานะคุณน้ำรินอ๋อค่ะยินดีเช่นกันค่ะหญิงสาวตอบอ้อมแอมออกไปที่จริงแล้วผู้สูงอายุไม่จำเป็นเลยสักนิดที่จะต้องแนะนำหล่อนให้รู้จักกับคุณคิมฮีจินเพราะถึงยังไงหล่อนก็เป็นลูกจ้างทั่วไปเท่านั้นฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะยังไม่ทันที่ฮีจินจะหันมาทางฮานะศัตรูหัวใจของหมอสาวหล่อนก็ชิงขอตัวเอาไปก่อนที่จะทักทายกันเพราะรู้สึกไม่ชอบขี้หน้าหญิงสาวชาวเกาหลีอย่างรุนแรงและก่อนที่จะเดินผ่านชายหนุ่มที่หวังว่าเขายังคงมีเยื่อใยกับหล่อนบ้างเป็นอย่างนี้นี่เองคุณถึงไม่ชวนฉันมาออกงานนั่นคุณสวยดีนี่หมอสาวว่าให้ส่งสายตาเหยียดหยันไปที่คิมฮีจินก่อนจะสะบัดก้นเดินออกไปทางด้านข้างของเวทีเมื่อถึงเวลาเปิดงานพิธีกรได้เชิญฮิโรยุกิขึ้นกล่าวขอบคุณกับแขกเรือที่มาร่วมงานร่างสูงเด่นเป็นสง่าก้าวเข้าไปยังโพเดียมเพื่อกล่าวเปิดงานเสียงปรบมือคราวใหญ่ดังกึกก้องทั่วห้องแสงแฟลชจากช่างภาพอุปดชัตเตอร์ตลอดการย่างก้าวของชายหนุ่มเมื่อกล่าวจบชายสวมสูทสีดำสนิทเฝ้าค่อยๆก้าวลงมาจากเวทีหยุดยืนอย่างสง่างามปอดจะกวาดสายตาไปรอบงานสายตาคมกริบอบฝ่ายนั้นจับจ้องมาที่น้ำรินดวงตาวาววับส่งประกายประหนึ่งเจ้าป่ากำลังจ้องจะตะครุบเหยื่อน้ำรินเห็นมุมปากของเขาอยากลึกลงเล็กน้อยทำเอาหัวใจแทบระเบิดไปเลยทีเดียว
ฮานะเดินเข้ามาควงแขนของฮิโรยุกิเอาสายตาทุกคู่จับจ้องที่หล่อนเป็นตาเดียวน้ำรินเองเมื่อเห็นภาพตรงหน้าอึดกับไม่อยากมองจึงเบือนหน้าหนีมาเป็นมองเมินไปรอบงานอย่างไม่รู้จุดหมายเล่นรำกับฉันสักเพลงนะคะฮิโรยุกินิ่งขรึมพางมองสบตาทุกคนก่อนจะไปหยุดอยู่ที่หญิงสาวร่างเล็กที่พยายามมองไปทางอื่นราวกับว่าไม่สนใจเขากระนั้นเดี๋ยวก่อนก็แล้วกันผมต้องไปหาท่านปู่ก่อนคำพูดที่แสนเย็นชาบวกกับท่าทางไม่แยแสหล่อนทำให้หมอสาวอยากจะกระทืบเท้าออกไปนะด้วยความเจ็บใจรู้สึกขายหน้าหากก็ทำได้แค่กำมือแน่นกัดริมฝีปากอย่างขัดใจก่อนจะเดินลงส้นเท้าหนักๆตามร่างสูงแต่ก็ไม่ไหววิ่งเข้าไปเกาะแขนชายหนุ่มไว้มั่นโดยไม่สนใจว่ายังมีคู่มั่นสาวยืนอยู่ตรงนั้นผู้สูงอายุมองหลานชายที่สลับกับหันไปมองสาวน้อยชาวไทยที่อย่างประเมินสถานการณ์ผู้ที่อาบน้ำร้อนมาก่อนพอจะเข้าใจในสถานการณ์แล้วว่าเป็นเช่นไรจึงหันมาทางฮิโรยุกิที่เดินมาถึงพอดีจัดงานได้ดีเยี่ยมมากเลยฮิโร่แขกเรือในงานต่างก็ชื่นชมหลานกันทั้งนั้นปู่ดีใจด้วยจริงๆก็มีหลายฝ่ายที่ช่วยเหลือกันครับเสร็จงานนี้ผมคงต้องตอบแทนพวกเขาอย่างยามแน่นอนครับต้องฉลองกันหน่อยแล้วใช่ไหมครับคุณปู่เสียงหมอหนุ่มกล่าวขึ้นมาบ้างก่อนจะหันไปทางบริกรให้นำไวน์มาเสิร์ฟถัดจากนั้นทุกคนก็เลือกเครื่องดื่มที่ตัวเองถนัดหากมีอยู่คนเดียวที่ไม่คิดที่จะหยิบแก้วไวน์ชั้นดีนั้นเลยหญิงสาวเบือนหน้าไปทางอื่นความรู้สึกขมขื่นมันวิ่งมาจุกอยู่ที่คอเมื่อนึกถึงรสชาติของมันคุณน้ำรินเลือกหยิบมาสักแก้วสิครับดื่มให้เจ้าฮีโร่มันหน่อยเอาอันนี้ก็ได้ครับน้ำพันน่าจะกินง่ายกว่าน้ำรินจำต้องรับแก้วน้ำสีฟ้าอ่อนจากมือของชายหนุ่มไม่ขมเหมือนแก้วแรกหรอกนะหญิงสาวภาวนาในใจด้วยเกรงว่าหล่อนจะทำอะไรที่น่าอายมาต่อหน้าท่านกำนันอีกฮิโรยุกิมองตามท่าทางที่เพื่อนรักเอาใจใส่หญิงสาวจนออกนอกหน้ายิ่งเพิ่มความไม่พอใจให้กับเขาเป็นเท่าทวีคูณงั้นเรามาดื่มให้กับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของหลานก็แล้วกันดื่มเมื่อสิ้นเสียงของผู้สูงอายุทุกคนก็ชูแก้วน้ำหลากสีขึ้นสูงและแตะแก้วไวน์ในมือเพื่อชนกันก่อนจะยกขึ้นดื่มแสงไฟสว่างจ้าเมื่อครู่ถูกตัดพอมองเห็นสลัวเปิดเพลงสโลว์คลอไปด้วยเพื่อเพิ่มบรรยากาศมีเพียงน้ำรินเท่านั้นที่ยังเก้ๆกังๆกับแก้วในมือไม่กล้าที่จะยกขึ้นมาแตะที่ปากด้วยซ้ำแต่ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงกระซิบจากใครบางคนที่พายยืนอยู่ข้างๆตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบได้ดื่มเป็นหรือเปล่าถ้าไม่เป็นก็ไม่ต้องดื่มเดี๋ยวจะเมาจนคุณที่พามาหายหน้าเอานะน้ำเสียงทุ้งต่ำพูดชิดกับใบหูทำเอาหญิงสาวหน้าแดงเป็นลูกตำลึงสุกหันขวับไปมองยังต้นเสียงทันทีความท้าทายจากสายตาคมกล้าทำให้หญิงสาวอยากเอาชนะขึ้นมาตะนิดว่าใครบอกว่าฉันดื่มไม่เป็นก็แค่น้ำผลไม้ผสมกับแอลกอฮอล์นิดหน่อยเท่านั้นเดี๋ยวจะดื่มให้ดูด้วยความที่อยากเอาชนะบวกกับความหมั่นไส้ของจากคนบางคนด้วยความที่อยากเอาชนะบวกกับความหมั่นไส้จากคนบางคนหญิงสาวจึงยกแก้วน้ำในมือกระโดดขึ้นมาจ่อที่ปากเทรวดเดียวจนหมดเกลี้ยงน้ำขมๆผ่านเข้ามาในลำคอไม่เท่ากับแก้วแรกที่ดื่มทำให้หล่อนสามารถกลืนน้ำสีฟ้าอ่อนลงไปได้อย่างง่ายดายความขมของแอลกอฮอล์คงไม่เท่าความขมขื่นของหล่อนในยามนี้กระมังก่อนจะหันไปทางชายหนุ่มที่ยืนยั่วโมโหอยู่ข้างๆพลางชูแก้วเปล่าตรงหน้านี่ไงไม่เห็นจะยากเลยฉันดื่มหมดแก้วแล้วด้วยมีอีกแก้วไหมดื่มให้ดูอีกก็ยังได้เลยไม่ต้องอยากกลับบ้านไม่เจอร่างสูงพูดทิ้งท้ายไว้ยิ้มยั่วเย้าด้วยแววตากลุ้มกลิ่มก่อนจะเดินจากไปทิ้งให้หญิงสาวร่างเล็กมองตามด้วยสายตาละห้อยเมื่อเวลาผ่านไปดนตรีที่บรรเลงเพลงช้าๆเบาๆลานกว้างกลางห้องก็เต็มไปด้วยหลากหลายคู่เต้นรำที่ควงคู่กันออกมาเต้นอย่างมีความสุขนิยายจบตอนแล้วนะคะฝากติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะคะ